สวัสดีค่ะช่องลานินชา4289ยินดีต้อนรับค่ะตรุษจีนกับวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะได้แตะเอียได้อ่างเปาอะไรกันยังไงบ้างไปฉลองวาเลนไทน์ที่ไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะคะสนุกกันมากไหมมีอะไรเล่าให้หมอฟังบ้างพบกับการดูดวง10 เรือนดูการงานการเงินความรักและสุขภาพคลิปนี้เป็นของปักหลังเดือนกุมภาพันธ์คำทำนายตั้งแต่วันที่16ถึง29กุมภาพันธ์2563เดี๋ยวหมอจะเลือกไพ่แล้วก็ตั้งไพ่ให้ดูชัดๆเลยนะคะ ไพ่ชุดนี้เป็นไพ่10 เรือนของผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะไพ่ใบแรกที่กุมเกณฑ์ชะตาชาววันจันทร์ขึ้น5 ถ้วยเป็นอะไรคะเพิ่งปีใหม่มีอะไรให้ผิดหวังเสียใจเหรอขึ้น5 ถ้วยใบแรกเลยเมื่อ5 ถ้วยกุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันจันทร์มีเรื่องให้ผิดหวังเสียใจบางอย่างนะคะโดยเฉพาะอาจจะเป็นเรื่องของความรักความรู้สึกก็ได้บางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้งก็เป็นได้หรือกำลังจะตัดสินใจทอดทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะมาดูด้านการเงินบ้างขึ้น The Emperor ไม่ต้องห่วงขึ้น The Empress ไม่ต้องห่วงค่ะด้านการเงินเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ก็ถือว่าสภาพคล่องดีมากๆเลยแล้วก็มีสิทธิ์ที่ว่าถ้าใครชอบการเสี่ยงโชคเสี่ยงอะไรยังมีติดปลายนวมได้ให้ได้เสี่ยงอยู่นะคะมาดูตำแหน่งสหัชชะญาติเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเพื่อนบ้านขึ้นคิงถือดาบก็ถือว่าเป็นเกณฑ์กลางๆนะคะช่วงนี้เพื่อนบ้านคู่ผู้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวอาจจะดูเคร่งเครียดตึงเครียดไปสักนิดนึงมีเรื่องเครียดและเราหวังจะผ่อนคลายจิตใจไปหาเขาก็กลายเป็นว่าจะเป็นที่ปรึกษาเขาทั้งๆที่ตัวเราก็เรื่องเยอะอยู่แล้วก็ช่วงนี้คนในตำแหน่งนี้ไม่ได้สร้างปัญหาให้คุณหรอกค่ะเพียงแต่ว่าถ้าคุณจะไปขอคำปรึกษาอะไรที่มันซบอกร้องไห้ก็คงจะลำบากสักนิดนึงนะคะถ้าขึ้นคิงถือดาบเนี่ยเขาก็มีเรื่องเครียดของเขาอาจจะมีเรื่องบางอย่างทำให้เราไม่สบายหูก็ได้อีกกรณีหนึ่งในช่วงนี้อาจจะได้ไปดีลไปติดต่อกับคนในเครื่องแบบข้าราชการทหารตำรวจถี่ขึ้นนักการเมืองอะไรพวกนี้ถี่ขึ้นสักหน่อยท่านใดที่ทำงานด้าน PR ประชาสัมพันธ์อย่างที่บอกล่ะค่ะอาจจะได้ไปเจอคนเหล่านี้การพูดคุยจะต้องเรียกว่าวิทยายุทธของนัก PR ประชาสัมพันธ์มีเท่าไหร่เรียกว่าจะขุดกันมาใช้เลยนะคะเพราะอาจจะเจอคนที่พูดยากสักนิดนึงเอาใจยากจุกจิกยุ้มยิ้มระเบียบเยอะกฎมากนู่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่ได้ต่อรองนู่นนี่นั่นคือต้องแบบใช้วิชาการทูตการเจรจาเต็มที่เต็มกำลังเลยค่ะส่วนพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์จะขึ้นคิงดาบช่วงนี้การค้าการขายอาจจะไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องมีกลเม็ดลดแลกแจกแถมบ้างอาจจะเจอลูกค้ามากเรื่องจู้จี้จุกจิกหน่อยเป็นมันก็ยังเป็นไปได้เรื่อยๆนะคะถึงจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างก็แก้กันหน้างานไป15วันเองค่ะเดี๋ยวก็ผ่านเดือนกุมภาสั้นมี29วันเองเดี๋ยวก็ผ่านนะเป็นกำลังใจให้มาดูคนทำงานประจำบ้าง คนทำงานประจำมี7 ถ้วยมีสเตรนท์มีเดอะชาริออตแข็งแกร่งค่ะถึงตัวเองจะเศร้าในหัวใจแต่หน้าที่การงานไม่บกพร่องนะคะเขาเรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่การงานก็ถือว่าเหนื่อยหนักค่ะชาริออตว่าหนักสเตรนท์ว่าหนักแล้วเจอหนักเจอหนักค่ะทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะด้วยความรู้ความสามารถและความแข็งแกร่งของคุณงานไม่ว่าจะมารูปแบบไหนผ่านหมดค่ะงานดีเงินก็เด่นนะ มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่5 ดาบอาจจะไปเจอคนบางคนที่มีอีโก้จัดแสดงอิทธิฤทธิอิทธิเดชใส่เราทำให้เรารู้สึกว่ารูปคมอะค่ะทำให้เรารู้สึกจะเสียความรู้สึกในช่วงระยะนี้นะคะแล้วเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ละก็เรียกปุตตะสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่มันหมายถึงบริวารด้วยลูกน้องลูกจ้างอาจจะปรีนเกลียวทำตัวอยู่เหนือการปกครองยากพูดยากว่ายากหัวหมออะไรพวกนี้เพราะว่าถ้าขึ้น5 ดาบแล้วเนี่ยไม่ธรรมดาละค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่ลูกจ้างบริวารของคุณตำแหน่งนี้คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นใหม่คุณจะได้ไปเจอได้ดีลกับคนลักษณะแบบนี้อีโก้จัดดื้อไม่ฟังใครเอาแต่ใจตัวเองบ้าอำนาจไม่ใช่คนใช้อำนาจนะคะ5 ดาบเมื่อไหร่ให้ใช้ว่าบ้าอำนาจถ้าชาริออตถ้า The Emperor เขาถึงว่าคนใช้อำนาจเป็นเขามีอำนาจอยู่ในตัวโดยที่เขาไม่ต้องจำเป็นที่ต้องเหวี่ยงค่ะ คือเขามีออร่าในตัวอยู่แล้วแต่ถ้า5 ดาบเนี่ยพยายามจะแสดงให้คนอื่นรู้ว่ามีดิวกับคนอย่างนี้ลำบากเหนื่อยเตรียมแผน2ไว้สู้แล้วค่ะปั๊มกำลังหัวใจตัวเองไว้ให้เยอะเพื่อจะรองรับกับคนนี้บางทีอาจจะเป็นลูกน้องดื้อก็ได้ค่ะอย่าไปถึงขนาดนั้นไพ่
ไพ่ภาพรวมหมอดูต้องอ่านให้ครบทุกมิติมาดูตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะไม่มีอะไรน่าห่วงถ้าจะให้เป็นสุขภาพเสียหน่อยก็คืออาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงให้ระวังการรับประทานค่ะอาจจะมีผลกับเรื่องเบาหวานน้ำหนักตัวอะไรพวกนี้ความดันอาจจะสวิงไม่ถึงกับดันจนถึงหน้ามืดแต่จะมีผลเล็กน้อยมาดูท่านใดที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องมรดกที่ดินมีเกณฑ์ต้องแบ่งมรดกที่ดินจัดสรรทรัพย์มรดกอะไรต่างๆช่วงนี้ไม่ว่าจะร้องขอเรื่องอะไรพวกนี้อาจจะได้รับการแบ่งปันที่ไม่เป็นธรรมสักเท่าไหร่นะคะอาจจะได้น้อยกว่าคนอื่นเขาเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับเราในช่วงนี้นะคือถ้าหากมันยืดระยะเวลาไปได้ในช่วงวันที่16 ถึง 29ถ้าหากต้องมีกรณีต้องไปติดต่อเรื่องที่ดินแบ่งทรัพย์แบ่งมรดกอะไรหรือพูดคุยเจรจาเรื่องที่ดินและจำเป็นต้องเสียเงินเสียทองถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงอย่าเพิ่งไปในช่วงนี้ค่ะเพราะมันถ้าเกิดไปเกี่ยวข้องผูกพันเกี่ยวกับมรดกที่ดินอาจจะต้องเสียเงินเยอะและด้านสุขภาพก็ให้ระวังเรื่องคอบ่าไหล่นะคะแล้วก็กล้ามเนื้อทั้งหมดค่ะส่วนใหญ่เป็นเรื่องกล้ามเนื้อทั้งหมดนอนกลางคืนเปิดแอร์จัดใส่ถุงเท้าค่ะเพราะว่าถ้าไพ่ขึ้นอย่างนี้ระวังสุขภาพตัวเองแล้ว10 ดาบด้วยแล้วตัวเองเป็น5 ถ้วยด้วยมันจะป่วยด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องแล้วก็พานเป็นเยอะค่ะฝุ่นตอนนี้นะคะค่าฝุ่น PM 2.5ส่งผลค่อนข้างรุนแรงกับ FC หลายๆท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลยังไงหมอฝากดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะใส่แมสปกปิดสักนิดนึงออกนอกบ้านดูแลสุขภาพตัวเองเท่าที่ทำได้นะคะเพราะว่ามันอันตรายจริงๆแล้วก็อย่ารำคาญแมสเลยเนาะใส่เถอะแล้วเพราะว่าตอนที่ทำไมถึงพูดนะเพราะนี่ไงเจ้าชะตานี่มีเรื่องสุขภาพมาประกบเนี่ยหมอก็ต้องเตือนนิดนึงขอให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็แล้วกันมาดูเรื่องความรักบ้างสำหรับคนที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจนเจ้าชะตาเป็น5 ถ้วยคู่รักเป็น The World ถ้ามีปัญหากระทบกระทั่งอะไรกันเขาอาจจะมีการปิดกั้นการสื่อสารแต่ถามว่าเขาถึงขั้นหมดรักหมดใจไหมเมื่อเป็น The World เนี่ยยังความรู้สึกภายในใจของเขายังรักยังห่วงใยอยู่นะคะยังไม่ได้อยากเลิกลาต่อให้ทะเลาะกันยังไงไพ่คนเลิกมันยังไม่เกิดถึงจะมี10 ดาบมาก็จริงมันยังไม่เกิดแต่มันเป็นภาวะของความผิดหวังเสียใจมีเรื่องกระทบใจกันเท่านั้นในกรณีดราม่านะ16 ถึง 29เนี่ยยังไม่แพ็คกระเป๋าไปไหนหรอกแค่จะปิดการสื่อสารหรือถอยความสัมพันธ์คือเจอกันน้อยลงอาจจะพูดจากันน้อยลงเท่านั้นเองหรือบางท่านบางรายคู่รักคู่ครองอาจจะตั้งครรภ์ก็ได้นะคะถ้าขึ้น5 ถ้วยตั้งครรภ์ในขณะที่เจ้าชะตาคนวันจันทร์ยังไม่พร้อมถึงได้เกิด5 ถ้วยเกิดขึ้นยังไม่พร้อมความพร้อมยังไม่พอยังมีอะไรหลายอย่างแล้วตกใจวางแผนรับมือไม่ทันก็เป็นได้เพราะไพ่คนท้องเนี่ยประกบแม้อันนี้ถึงเป็นการเงินก็จริงนะแต่ก็เป็นไพ่คนท้องด้วยเช่นกันเมื่อไพ่คนท้องมาประกบเจ้าชะตาถึง2 ใบมีความเป็นไปได้ว่าคู่รักคู่ครองอาจจะท้องในกรณีที่คู่รักคู่ครองเป็นผู้หญิงนะคะอย่าทะลุกลางป้องมาเป็นผู้ชายจะท้องได้ยังไง no เราไม่อินโนเซนต์ขนาดนั้นสิในกรณีที่คู่รักเป็นผู้หญิงนะคะก็เตรียมแผน2ไว้ด้วยถามว่าถ้าเป็นไพ่ The World แบบเนี้ยเด็กที่มาเกิดค่อนข้างเป็นคุณกับคุณนะหมอบอกอย่างนี้เป็นคุณกับคุณนะถ้ายังไม่พร้อมยังไงปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดีๆค่อยๆคิดพิจารณาทีละสเต็ป by สเต็ปอย่าเพิ่งคิดอะไรที่นอกลู่นอกทางนะเพราะหมอเห็น10 ดาบขึ้นมาหมอก็ไม่สบายใจเหมือนกันอย่าเพิ่งคิดอะไรนอกลู่นอกทางส่วนคนโสดถามว่าจะมีความรักใหม่เข้ามาหรือไม่มีเข้ามาค่ะแต่คุณจะคลิกเข้าหรือเปล่าเท่านั้นเองตัวคุณเองปัญหาเก่ายังไม่เคลียร์เลยแต่เหมือนแบบความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกประมาณอย่างนั้นนะคะปัญหาเก่ายังเคลียร์ไม่จบคนใหม่เข้ามาก็เตะตาเสียเหลือเกินมีหัวใจนี่เต้นตุ๊บตับเลยมันคลิกมันใช่อยากจะสานสายสัมพันธ์ถ้ามันคลิกมันใช่ขนาดนั้นแล้วยังอยากจะดิวต่อให้ฉลาดในการดิวนะคะเพราะว่าระวังมันจะมีปัญหาเข้ามาซ้อนปัญหามันจะเจอของแข็งแล้วของเราเคลียร์ยังไม่จบดีไม่ดีของเก่าของใหม่มาเจอกันทีนี้จะเป็นปัญหากันจริงๆแล้วล่ะค่ะก็ถือว่าอ่านให้ครบหมดแล้วนะคะทั้งด้านสุขภาพการเงินการงานแล้วก็ความรัก
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะถ้าคุณอยากสนับสนุนช่องลานินจา4289ก็แค่กด Subscribe ค่ะเข้าไปดูที่หลังบ้านแล้ว Analytics ให้คนเข้ามาดูเนี่ย78%ไม่กด Subscribe ให้รบกวนกด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะถ้ายังไง Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยค่ะหมอจะได้มีกำลังใจมาผลิตคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะถ้าคลิปนี้พอมีประโยชน์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ